ไหน ถูกใจหนูละแค่นี้แหละ คนแรกด้วย มาทำไมมาตรงนั้นไม่ลงเอ้าตรงนั้นไม่ลง มันมีสองรางไงมันลงแค่รางเดียว ไม่ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วพาในแม่มันติงวันนี้น้องภูมิพาในแม่มันติง ใช่เกียรติใจ ภารกิจสำเร็จ เจ็ดอะไรสัก ใช่ โอ้ยเชียยากเลยอยู่ใกล้ที่สุด นายคิดว่านายหนูเร็วเหรอ